เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุบนถนนกลางสี่แยกแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่เมื่อมีรถฟอร์จูเนอร์สีขาวแล่นมาด้วยความเร็วประจวบกับมีรถยนต์เก๋งสีดำผ่านมาพอดีจึงถูกชนเข้าอย่างจังซึ่งกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์นี้ไว้ได้ทั้งหมดสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้เนื่องมาจากแยกดังกล่าวมีรถสัญจรไปมาจำนวนมากคนขับรถที่ไม่คุ้นเคยกับเส้นทางมักจะชนกันบ่อยครั้งอีกทั้งกล่องสัญญาณไฟจราจรเสียทำให้การส่งสัญญาณไฟเสียทำให้ไม่มีการมองรถคันอื่นๆโชคดีที่ไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บถึงแก่ชีวิตแต่ก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับการขับขี่เมื่อถึงทางแยกควรมองให้แน่ใจส่วนผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องสัญญาณไฟควรดูแลแก้ไขไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำอีก